Dr. Sumate Kamolnorranart. Dr. Sumate currently is from the Bureau of Conservation and Research from CPO. I would like to introduce please Dr. Sumate. Good morning. My topic is why conservation, why we do conservation, and update a little bit what we did in CPO. เป็นภาษาไทยก็คือทำไมเราถึงต้องทำการอนุรักษ์นะครับแล้วก็อัปเดตนิดหน่อยนะครับสำหรับงานที่ทำนะครับด้าน ART ของประเทศไทยโดยเฉพาะของการสวนสัตว์ We have the crisis of the species loss and extinction rate nowadays is not the figure 100 to 1,000 times above their nature level is not up to date yet. The figure should be 25,000 times around 25 to 50,000 times of the nature. อัตราการสูญพันธุ์นะครับในสไลด์เนี่ยเขียนว่าเป็น100ถึง 2,000 เท่านะครับของการสูญพันธุ์ตามธรรมชาติ In the nature extinction is very common in the nature before we have the human like the dinosaurs extinct by themselves no human do anything for that extinction so in the nature they extinct by their own ในธรรมชาติเนี่ยนะครับการสูญพันธุ์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับก่อนที่จะมีมนุษย์อย่างเช่นในยุคที่เรามีไดโนเสาร์นะครับเมื่อประมาณสัก70 ล้านปีหรือว่า100 กว่าล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไดโนเสาร์ก็สูญพันธุ์เองโดยที่ไม่ใช่มนุษย์ทำนะครับแต่เมื่อมีมนุษย์พบเนี่ย อัตราการสูญพันธุ์มันกระโดดขึ้นเป็น100 เท่าพันเท่านะครับแล้วก็มีการวิจัยนะครับว่าน่าจะเป็น 25,000 เท่าถึง 30,000 เท่านะครับซึ่งมนุษย์เนี่ยทรงพลังมากนะครับงามหน้ามากนะครับก็ทำให้มีการสูญพันธุ์เนี่ยมากกว่าในธรรมชาติเป็นหมื่นเท่านะครับ 25,000 เท่านะครับ The cause of extinction mostly is the loss and degradation of the habitat. The human try to destroy the forest, the natural habitat of the wildlife. Not only animal but the plant as well. การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำลายถิ่นอาศัยนะครับการทำลายพื้นที่ตามธรรมชาติของพืชแล้วก็สัตว์นะครับแล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ This is all the definition and you can study by Google or anything. It's like very simple. If we search on the conservation, then you can find this information very easy. But when we talk about the conservation, the question is why we do conservation. Why we have to conserve the wildlife, why we have to conserve plants, animals, even fungus, bacteria. Why we have to do that? เวลาที่เราดูเรื่องของคำว่าอนุรักษ์เนี่ยเราก็เปิดใน Google ได้นะครับคำว่า conservation มันก็จะปรากฏข้อความปรากฏข้อมูลเยอะแยะนะครับแต่ว่าคำถามก็คือว่า
ทำไมเราถึงจะต้องมีการอนุรักษ์ทำไมเราต้องทำการอนุรักษ์นะครับมีใครอยากจะให้ความเห็นนะครับว่าทำไมเราต้องทำการอนุรักษ์ Anyone need to have any opinions about why we have to conserve why we do conservation anyone no one thing if we look at our livestock cow or pig or poultry if we look back about thousands of years ago they are the wild animal and then we do agriculture and adapt and to select doing the selection to let that wildlife to be our domestic we call domesticate and if we don't do conservation today in a very worst case if we have very bad very severe disease and then our livestock all die then what happen will be the vegetarian we cannot eat any meat because we have no livestock but if we have wildlife left in the future then we can select some wild animal to domesticate to be the livestock but if we don't conserve today they will die all and no more animal in the wild to be selected ก็อันหนึ่งที่เป็นเหตุผลนะครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยเรามีเนื้อสัตว์กินนะครับจากปศุสัตว์นะครับแต่ถ้าเราย้อนกลับไปประมาณสัก 2,000 ปี 1,000 ปี 2,000 ปีหรือว่าสัก 10,000 ปีนะครับเราจะพบว่าสัตว์ที่เป็นปศุสัตว์วันนี้เนี่ยมันก็คือสัตว์ป่าแล้วเราก็ทำการสมัยนั้นเรียกว่าเกษตรกรรมนะครับจนกระทั่งสัตว์เหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นปศุสัตว์นะครับแต่วันหนึ่งถ้าสมมติว่าเรามีโรคระบาดโรคร้ายโรครุนแรงที่สัตว์ปศุสัตว์ของเราตายจนหมดเราจะไม่เหลือปศุสัตว์กินจากวันนั้นเราก็จะเป็นมังสวิรัติเราจะไม่มีเนื้อสัตว์กินอีกต่อไปนะครับแต่ถ้าวันนั้นเนี่ยเราโชคดีว่าเรายังมีสัตว์ป่าหลงเหลืออยู่นะครับเราก็สามารถที่จะเอาสัตว์ป่าเหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นปศุสัตว์ในอนาคตได้นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยนักอนุรักษ์หรือว่าคนที่ทำงานอนุรักษ์เนี่ยก็จะถูกมองว่าทำไปทำไมบ้าหรือเปล่างบประมาณก็เยอะแยะนะครับแต่ว่าถ้าเราคิดถึงในอนาคตนะครับsome years ago we have some diseases like avian flu AI we have the what do you call so many diseases that infect to the livestock and some country have to kill the animal the livestock kill the genetics it's not kill only the animal but kill the genetics that we selected for a long time then that's maybe the crisis that the human have to face in the future and I think now we have so many strange diseases happen every year then this is very drastic crisis situation that maybe the wildlife can help us in the future so we have to do conserve this is only one reason many reasons that we have to conserve like the plant we may find in the future that some plant can treat some severe disease and if no plant then we cannot find that drug to
treat the severe disease in the future. And this is only for the human. You see, we are very selfish. We are doing conservation for ourselves. So we can explain to the people that not understand why we do conservation. That's why we need to conserve them. ก็ตัวอย่างของปศุสัตว์ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมเราถึงต้องทำการอนุรักษ์นะครับเพื่อว่าจะได้มีต้นพันธุ์จากป่าในอนาคตเพื่อที่จะมาผลิตปศุสัตว์ในอนาคตเพราะว่ามีหลายโรคนะครับที่เกิดขึ้นเป็นโรคอุบัติใหม่นะครับที่เป็นโรครุนแรงนะครับร้ายแรงแล้วบางครั้งก็จะต้องมีการฆ่าปศุสัตว์จำนวนมากสิ่งที่ฆ่าเนี่ยไม่ใช่ตัวสัตว์อย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่ฆ่าเนี่ยก็คือพันธุกรรมด้วยเพราะว่าสัตว์ปศุสัตว์หลายชนิดนะครับถูกคัดเลือกโดยพันธุกรรมนะครับแล้วก็พันธุกรรมที่มีค่าเนี่ยจะถูกฆ่าทิ้งหมดนะครับต้นไม้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับต้นไม้ก็อาจจะเป็นยาซึ่งอาจจะเป็นตัวยาซึ่งสำคัญในอนาคตโรคเอดส์โรคอีโบลาโรคอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้รักษาไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถค้นพบว่าต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้เนี่ยมีตัวยาที่สามารถจะรักษาโรคเหล่านี้ได้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็เพื่อมนุษยชาติทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ตัวสัตว์หรือว่าไม่ใช่ตัวต้นไม้อะไรนะครับนั้นก็จะเห็นว่าคำว่า why conservation หรือว่าทำไมเราถึงจะต้องทำการอนุรักษ์เนี่ยก็จะตอบคำถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำก็เพื่อมนุษยชาตินะครับอีกคำหนึ่งที่ควรจะทราบไว้ก็คือว่ามนุษย์ไม่สามารถอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้มนุษย์ต้องมีต้นไม้ต้องมีสัตว์เป็นเพื่อนนะครับนั้นการที่มนุษย์บอกว่าจะอยู่รอดเผ่าพันธุ์เดียวนะครับโดยไม่มีพืชไม่มีสัตว์อยู่ด้วยมันเป็นไปไม่ได้นะครับจะเห็นว่าพวกเราหลายคนที่อยู่ในเมืองนะครับอยู่บนคอนโดนะครับยังต้องไปหากระบองเพชรไปหาโน่นนี่นั่นหาปลาตู้นะครับมาเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อนนะครับบางคนเขาไม่ให้เลี้ยงแมวก็แอบเลี้ยงแมวนะครับที่คอนโดเพราะนั้นจะเห็นว่าพวกเราเนี่ยเรียกร้องนะครับแล้วก็อยากจะมีสัตว์มีสิ่งมีชีวิตใกล้ตัวเรานะครับ Another word is biodiversity. What is biodiversity? If we look at the main word, diversity within species.What is the main thing that do the diversity of the single species? What is the different? What is the อะไรที่ทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเนี่ยมีความแตกต่างกัน Is the gene genetics that make the species has diversity. Another word is the species itself. Between species mean many species. And another word is ecosystem. Biodiversity means the diversity of the species and how many species that we have and how many ecosystem that we have. คำว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยจริงๆมันมองแค่3ตัวนะครับก็คือว่าความหลากหลายความแตกต่างกันในสัตว์ในสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกับความหลากหลายของชีวิตสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับก็คือมีกี่ชนิดนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีระบบนิเวศกี่แบบมันก็จะบอกว่าความหลากหลายเนี่ยก็จะมีเรื่องของพันธุกรรมนะครับมีเรื่องของชนิดพันธุ์นะครับแล้วก็มีเรื่องของระบบนิเวศ so the biodiversity divide to 3 levels is genetic diversity species diversity and ecosystem diversity this is the word of the biodiversity mean and
when we talk about the diversity, we are talking about why we do conserve, why we do conservation. CBO as the organization that work in only ex situ. Ex situ is mean outside the nature. We do three main things: is maintain genetic diversity, strengthen research program, and we do conducting the reintroduction. This to fighting extinction, no more extinction. Then this our main thing that main trust that we do for our conservation. ในองค์การสวนสัตว์นะครับในฐานะที่เป็นองค์กรที่ทำงานนอกถิ่นอาศัยนะครับนอกถิ่นอาศัยก็คือนอกธรรมชาตินะครับเราก็จะทำเรื่องของการต่อสู้กับการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะสัตว์นะครับใน3เรื่องนะครับก็คือเรื่องของการให้เกิดการคงอยู่ของความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับทำเรื่องของงานวิจัยนะครับแล้วก็ทำเรื่องของการนำสัตว์กลับสู่ธรรมชาตินะครับซึ่ง3อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องหลักนะครับที่เราจะช่วยให้สัตว์ป่าของเราเนี่ยห่างไกลจากการสูญพันธุ์นะครับ This is the logo of decade of biodiversity under the UN, the United Nations. That now we are in 2016, so it's about middle of the period to conserve our biodiversity. สหประชาชาตินะครับได้มีการรณรงค์นะครับให้สวนสัตว์ทั่วโลกนะครับช่วยกันทำทศวรรษแห่งความหลากหลายทางชีวภาพนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2011 นะครับจนถึง 2020 นะครับตอนนี้ก็ 2016 แล้วนะครับก็ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับแล้วก็เราสัญญาว่าเราจะไม่มีรัฐบาลไทยเราเนี่ยไปเซ็นสัญญานะครับในภาคีนะครับว่าเราจะไม่อนุญาตให้สิ่งมีชีวิตในประเทศไทยสูญพันธุ์ The Royal Thai Government has signed the MOU with the United Nations that we will not allow any wildlife extinct from Thailand during this period นะครับแต่ถ้าคนที่สนใจนะครับท่านที่สนใจในข่าวสารด้านอนุรักษ์นะครับเราคงเคยได้ยินนกแต้วแล้วท้องดำมีใครเคยได้ยินครับช่วยยกมือหน่อยครับผมจะได้ไม่พูดคนเดียวมีคนเคยได้ยินด้วยนะครับก็นกแต้วแล้วท้องดำคาดว่าจะสูญพันธุ์ในปีนี้ในปีที่ผ่านมานะครับนั้นก็จะเห็นว่าก็สิ่งที่เราพยายามเนี่ยอาจจะยังพยายามไม่พอนะครับIn Thailand we have one bird that very critical endangered and we think that they are go extinct from Thailand from the wild in Thailand is Gurney Pitta. It's just a small bird in the south of Thailand near Myanmar border, and luckily we still have Gurney pittas in the wild in Myanmar. Otherwise, totally extinct from the world. But luckily that in Myanmar we still have some of them. And the problem is the habitat loss. Lost to who? Lost to the agriculture, to the oil palm only. ก็
สาเหตุใหญ่นะครับก็คือการสูญเสียถิ่นอาศัยนะครับซึ่งเอาไปใช้ในการปลูกปาล์มน้ำมันคุ้มไหมปาล์มน้ำมันที่ได้มากับสัตว์ที่หายไปนะครับพวกเราอาจจะต้องคิดเองนะครับthe collection of the CPO we have such of mammals, avians, reptile, amphibian. We have about 500 species and about 10,000 individuals. ในองค์การสวนสัตว์นะครับเราก็จะมีสัตว์เหล่านี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับก็ทั้งหมดประมาณ500 species นะครับแล้วก็ประมาณ 10,000 ตัวนะครับ we have another program that this is the international program we call SIMS under ISIS it's not the it's international species information system that we have to and this program is very good for the zoological management even the genetic management population management and even the medical management for the zoos and now to do the captive management by natural breeding if we do that we have to have good health good nutrition good genetics good environment good enrichment enrichment is the proper word that maybe have to expand welfare animal welfare and then do breeding so the process to breed the animal is not just put one male and one female together in the same cage and then let them breed by themselves but so many protocol that the health protocol nutrition protocol genetics is proper prepared or not prepared properly or not enrichment environment in the cage the animal that need to swim like to swim we have to have swimming pool for them like that enrichment is the activity that we put into the animal to let them display the behavior natural behavior so to get rid some boring sleepy do nothing then we put some activity to active them welfare the animal is in a good condition or not we give them good care or not or not too hot not too cold like that then they can breathe otherwise they cannot breathe see ก็ในการทำงานในสวนสัตว์เนี่ยนะครับในการเพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับโดยวิธีธรรมชาติสิ่งหนึ่งที่เราหลายสิ่งที่เราจะต้องดูนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องของโภชนาการเรื่องของพันธุกรรมนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของ enrichment หรือการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับเรื่องของ welfare หรือเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์นะครับถ้าเราได้ทุกอย่างนะครับสัตว์ก็จะเริ่มมีการผสมพันธุ์เราไม่ใช่เอาแค่ตัวผู้กับตัวเมียใส่ในกรงเดียวกันแล้วก็จะทำได้สำเร็จนะครับนี่อยู่ไปแล้วนี่ล็อกเวลาใช่ไหมพอหมดเวลาปุ๊บก็ไม่เคลื่อนแล้วใช่ไหมโอเค
So to do the good health, we have to have training, practice, and you see this is the giraffe that is not died. They are not the giraffe not died, but under the anesthesia. And this is the very first anesthesia, the total anesthesia of giraffe in Asia maybe. กว่าจะได้สุขภาพที่ดีเราก็จะต้องมีการฝึกฝนนะครับ อันนี้เป็นการวางยาสลบแบบ complete นะครับแบบสมบูรณ์นะครับ ซึ่งในยีราฟเนี่ยทำยากมากแล้วก็คิดว่าที่เราฝึกอันนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกในเอเชียซะด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์มงคลได้บรรยายนะครับก็คือเรื่องของ clouded leopard หรือว่าเสือลายเมฆนะครับก็เราก็จะมีกลุ่มที่จะเป็นคอนโซร์เทียมนะครับเป็นกลุ่มภาคีที่ทำงานร่วมกันนะครับ This is the consortium for the clouded leopard conservation and this is has talked by Professor Mongkol. Then we get so many cups that produce in the project and spread into so many countries. Then we look at the research. We do so many research about reproductive science, like semen collection. We doing the morphology of the sperm. We work on so many cats, especially the small cat and the medium-sized cat. This is the flat-headed cat that only found in Thailand, Malaysia, and Indonesia. In Aceh that got tsunami, very heavy tsunami last time, and hopefully they still alive in Aceh. ที่เราทำงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมวขนาดเล็กขนาดไปถึงขนาดกลางนะครับเล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นแมวป่าหัวแบนนะครับแมวป่าหัวแบนที่เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์มงคลได้กล่าวถึงนะครับซึ่งเหลืออยู่ไม่กี่ตัวในโลกนะครับแล้วก็พบในประเทศไทยในมาเลเซียแล้วก็ที่อาเจตอินโดนีเซียนะครับอาเจตนี่เกิดสึนามิครั้งใหญ่คราวที่แล้วนะครับแล้วก็คาดว่ามันคงยังมีชีวิตอยู่บ้างนะครับ We study the abnormality of the sperm. We do this is the example of the project of the fishing cat. Not only in the captive, but we go into the wild. We study in the habitat, the real habitat that has the fishing cat nowadays in the south of Thailand. And when we trap the wild cat and then go into the lab. If they are male, then we collect the sperm, and if they are female, we just do physical exam. ถ้าเราโครงการเสือป่าเนี่ยนะครับเราก็จะทำงานกับกรมอุทยานด้วยนะครับก็จะทำงานในป่าไปกับสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้นะครับเราก็จะเก็บน้ำเชื้อแช่แข็งไว้นะครับถ้าเป็นตัวเมียเราก็จะตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็ใส่วิทยุนะครับ we do the radio collar and then let them back to the wild and we study the capture recapture to know the population and we use the antenna to determine their home range in the nature in the habitat ในการศึกษาเนี่ยเราใส่ปลอกคอวิทยุเสร็จแล้วเราปล่อยเราก็จับสัญญาณวิทยุเพื่อที่จะดู home range นะครับดูอาณาจักรดูอาณาเขตของเขาว่าเขาหากินอยู่ในแถบไหนบ้างแล้วก็ความใหญ่ไพศาลขนาดไหน
we do have the genome resource bank เราก็จะมีธนาคารแหล่งพันธุกรรมนะครับที่จะเก็บพันธุกรรมต่างๆไว้นะครับ especially sperm eggs embryo cells ก็มีทั้งสเปิร์มไข่นะครับแล้วก็ embryo แล้วก็เซลล์ต่างๆนะครับ so such of species that we collect and we do so many things that Professor Mongkol have mentioned. Transcervical, not the transuterus AI เราทำการผสมเทียมนะครับผ่านไปที่ท่อนำไข่เลยนะครับไม่ได้ทำที่ไม่ได้ผ่าน vaginal vaginal not vaginal and this is the first clouded leopard that born by AI. This is the Elstia, Tamin Elstia, Shwetamin Elstia that we do the AI and do it by Dr. Thongtit. And then the AI calf and the mother was released into the wild in Salak Park in the western side of Thailand ก็หลังจากที่มีลูกผสมเทียมนะครับทั้งแม่ทั้งลูกจะถูกปล่อยกลับสู่ธรรมชาติที่เขาสลักพากนะครับที่เมืองการด้านตะวันตกของประเทศไทย and then this is the new history is the new record that the first IVF Elstia in the world have done by Dr. America ก็เป็นตัวที่ละมั่นที่ทำ IVF ตัวแรกของโลกนะครับก็ทำสำเร็จโดยดร. America นะครับ Coral is another species that we did AI and do reproduction ก็กวางผาก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราศึกษาด้านการผสมเทียมแล้วก็ได้ปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ Eastern Saurus crane นกกระเรียนไทยนะครับ we do this is a semen collection we doing the AI for the Eastern Saurus crane and reproduction to the wild Mr. Pack here the Saurus crane guy นกกระเรียนพันธุ์ไทยนี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราทำ AI อันนี้เป็นทำ Semen Collection แล้วก็ทำ AI นะครับแล้วก็ได้ลูกนะครับแล้วก็ลูกบางตัวถูกปล่อยกลับสู่ธรรมชาติด้วยนะครับ Thank you จริงเวลาพูดในผมสอนพูดสองภาษา Thank you very much, Dr. Sumate. I think because we are shortage of time, if anybody have questions, I believe Dr. Sumate will be glad to answer during the lunch break.